วันนี้นะครับมีสิ่งที่น่าตื่นเต้นนะครับสำหรับชาวจังหวัดขอนแก่นนะครับก็ถือได้ว่าเป็นวันที่เป็นการเปิดสถานีรถไฟขอนแก่นอย่างเต็มรูปแบบนะฮะเป็นปฐมฤกษ์นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เปิดให้บริการสถานีรถไฟขอนแก่นแบบเต็มรูปแบบก็คือเต็มระบบนะครับด้านบน4ชันชาลาทั้งหมดนะครับแล้วก็ระบบอนุสัญญาณไฟสีระบบการขอทางสะดวกเป็นระบบที่สมบูรณ์แบบนะฮะแล้วก็เปิดใช้การวันนี้เป็นวันแรกนะครับดังนั้นนะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับไปชมบรรยากาศนะครับของสถานีรถไฟขอนแก่นแล้วก็จะพาเดินขึ้นไปที่ชันชาลาชั้นบนชันชาลาที่1ที่2ซึ่งหลายๆท่านนะครับอาจจะยังไม่เคยเห็นบรรยากาศวิวด้านบนของสถานีรถไฟขอนแก่นยกระดับนะครับบริเวณชันชาลาที่1ที่2นะครับซึ่งถ้ามองจากด้านล่างตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามีขบวนรถไฟขบวนที่432นะครับจอดอยู่ริมนะครับด้านฝั่งทิศตะวันออกนะฮะก็คือบริเวณชันชาลาที่1ซึ่งถ้าพี่น้องที่อยู่จังหวัดขอนแก่นนะฮะขับรถมาทางวงเวียนหน้าสถานีเนี่ยจะมองเห็นขบวนรถไฟได้อย่างชัดเจนนะเอาล่ะนะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับเดินไปเยี่ยมชมนะฮะชมบรรยากาศด้านบนของสถานีรถไฟขอนแก่นกันนะครับนะครับตอนนี้เราเดินมาอยู่บนชันชาลาที่1ที่2นะครับซึ่งเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะฮะซึ่งเดิมนะครับสถานีรถไฟขอนแก่นเขาเปิดใช้ชันชาลาที่3ที่4ฝั่งทิศตะวันตกมาได้สักหลายเดือนแล้วนะครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่เปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบนะครับแล้วก็เปิดใช้ชันชาลาที่1ที่2นะครับซึ่งเป็นฝั่งทิศตะวันออกนะครับ2ต้นทางจากที่นี่ขอนแก่นไปถึงที่สถานีชุมทางแก่งคอยนะฮะแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนขบวนรถที่โคราชด้วยนะครับเพราะว่าจะมีการหมุนเวียนรถนะครับเอาไปดูแลรักษานะครับเพราะโคราชเป็นแขวงใหญ่แล้วก็เป็นศูนย์ซ่อมบำรุงนะครับของภาคอีสานด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับภายในรถกันก็เป็นจุดเมื่อกี้นี่คือวงเวียนของสถานีรถไฟขอนแก่นนะด้านหน้าสถานีรถไฟขอนแก่นตอนนี้ผมอยู่บนขบวนรถขบวนที่432นะ
นะครับอยู่บนขบวนรถไฟนะฮะซึ่งถ้ามองจากข้างล่างก็เห็นชัดเจนนะฮะว่าขบวนรถนะครับภายในตู้รถนะครับก็ค่อนข้างจะสะอาดนะครับสะอ้านนะครับเพราะว่ามีการดูแลรักษานะครับอยู่ตลอดมีบางตู้ที่จะมีเก่าบ้างใหม่บ้างก็สลับเปลี่ยนกันไปเป็นคันแรกนะครับก็คันนำนะครับกสทหมายเลข1040นะครับบริเวณชานชาลาที่1นะครับมองเห็นตัวเมืองจังหวัดขอนแก่นได้แบบชัดเจนมากนะครับบริเวณนี้ณจุดนี้ก็ตอนนี้ขบวนรถนะครับรอเวลาที่จะออกเดินทางจากต้นทางสถานีขอนแก่นไปที่แก่งคอยนะครับเจ้าหน้าที่ก็ทำการตรวจเช็คก่อนเครื่องยนต์แล้วก็เตรียมความพร้อมให้กับขบวนรถนะครับแล้วก็ผู้โดยสารก็ขึ้นไปนั่งพักผ่อนนะครับรอนะครับรอเวลาแล้วก็รอสัญญาณที่สถานีก็จะทำการปล่อยขบวนรถออกจากสถานีขอนแก่นนะครับตอนนี้ขบวน432นะได้เคลื่อนออกจากสถานีแล้วนะครับหลังจากได้รับสัญญาณอนุญาตนะครับนี่เป็นเที่ยวแรกนะครับปฐมฤกษ์ของสถานีขอนแก่นนะครับสำหรับชานชาลาที่1ขบวนที่432นะครับเมื่อขบวนรถวิ่งผ่านสัญญาณประจำที่นะครับก็จะกลับไปเป็นสัญญาณท่าห้ามเหมือนเดิมนะครับคือสัญญาณสีแดงนะขบวน432นะครับวิ่งออกจากชานชาลาที่1หรือทางที่1เข้าสู่ทางประธานนะครับแล้วก็ทำขบวนต่อไปนะถึงสถานีรถไฟชุมทางแก่งคอยนะครับที่ขบวนรถลดความเร็วชะลอตรงเมื่อกี้นี้ก็คือเป็นการทดสอบระบบห้ามล้อนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าขบวนรถที่จะวิ่งไปเนี่ยอีกหลายร้อยกิโลเนี่ยสามารถที่จะพนักงานขับรถจะสามารถที่จะรู้ได้ว่าระบบห้ามล้อเนี่ยมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆนะครับขึ้นมาชมบรรยากาศบริเวณชานชาลาที่1สถานีรถไฟขอนแก่นก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าจดจำนะเพราะวันนี้เป็นวันแรกของการเปิดชานชาลาที่1ที่2สถานีรถไฟขอนแก่นนะครับชมด้านบนทัศนียภาพของจังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็การเปิดเดินขบวนรถไฟนะฮะซึ่งชานชาลาที่1หรือทางที่1ก็เป็นขบวนแรกคือขบวน432สักครู่นี้นะครับวันนี้ฝนตกนะครับก็นะฮะก็บรรยากาศค่อนข้างดีนะฮะได้เห็นบรรยากาศตอนฝนตกด้วยนะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมสุรเสียงพระพราสวรรค์ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ